ครับก็สวัสดีครับผมจันจินดานิกำนงครับปัจจุบันก็สอนศิลปะอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ฉะเชิงเทราครับก็เป็นผู้สอนทางด้านการออกแบบตัวอักษรนะการจัดการค่ายศิลปะและวิชาเกี่ยวกับการออกแบบเป็นนักเขียนอะไรต่างๆซึ่งบางคนก็จะเรียกต่างไปอาจจะเรียกช่างศิลป์บ้างหรือช่างเขียนบ้างก็แล้วแต่คนที่สัมผัสหรือเคยรู้จักมาในนามลักษณะแบบนั้นจุดเริ่มต้นในสมัยประถมก็จะมีการคัดลายมือนะซึ่งทุกคนจะต้องผ่านตรงนี้อยู่แล้วแล้วก็มองว่าการคัดลายมือก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวอักษรอ่านง่ายจนถึงมัธยมตอนปลายเนี่ยก็มีโอกาสได้เขียนลักษณะว่าตัวใหญ่ๆแล้วก็การใช้ผู้กันนะฮะจากร้านป้ายโฆษณาที่เราต่อรถไปเรียนนะที่ก็นามได้ที่จังหวัดชลบุรีนะครับสนใจส่วนตัวก็เอาไปซื้อสีซื้อผู้กันมาลองฝึกลองเขียนเองแล้วขณะที่พอเขียนได้ก็เขียนงานให้กับโรงเรียนไม่ว่าป้ายงานโฟมงานอะไรต่างๆนะก็ฝึกตั้งแต่นั้นมาพอมาเข้าระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยก็สามารถรับงานเป็นมืออาชีพได้นะครับรับงานสามารถเขียนป้ายออกแบบโลโก้สื่อพิมพ์หรือสกรีนอะไรต่างๆพวกนี้ได้แล้วก็มันตรงกับเนื้อหาวิชาที่เราเรียนด้วยนะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นคัดลายมือลำดับแรกๆเมื่อก่อนนะครับก็จะเป็นลักษณะของตัวอารักษ์นะฮะหรือตัวหัวกลมอะไรต่างๆที่ตามแบบเรียนที่แบบคุณครูให้มาแบบฝึกหัดเนี่ยนะครับก็คัดลายมือตามนั้นมันก็จะติดตัวแล้วพอเราไปตัววัดตัวเขียนเนี่ยมันก็ยังมีร่องรอยหรือความเป็นมาของลักษณะของตัวบรรจงลักษณะนี้อยู่ติดตัวเราแต่พอหลังตอนม.ปลายเนี่ยมัธยมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวสปีดบอลหรือตัวปากกาคอแรงนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะหายากนะเด็กรุ่นใหม่อาจจะบางที่ไม่ได้เรียนไม่ได้สัมผัสเลยนั้นมัธยมเมื่อก่อนเกือบทุกโรงเรียนก็จะมีปากกาคอแรงนะจุ่มหมึกนะครับปากกาจุ่มหมึกแล้วก็เขียนกับตัวริบบิ้นนะฮะตัว45 องศาหรือตัวของสมเด็จกรมเจ้าฟ้านริศรานุวัติวงศ์นะฮะหรือตัวนริศเนี่ยนะครับนะฮะก็ตัวนี้ก็จะเป็นฝึกมาก็เป็นพื้นฐานของการฝึกในระดับมัธยมภาษาไทยเนี่ยก็มีเสน่ห์อยู่ในตัวอยู่แล้วมีประวัติมีความเป็นมาต่างๆหลายยุคหลายสมัยนะแล้วก็มีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ที่สนใจตรงนี้เพราะว่าอยากให้มีภาษาไทยเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็คนที่สนใจภาษาไทยเนี่ยบางทีเขาได้เห็นแล้วเขาได้สัมผัสเนี่ยเขาก็อาจจะเจาะลึกลงไปในอดีตว่ามันมีกี่ยุคหรือมีประวัติมีตัวไทยย่อมีตัวแบบจารึกแบบสมุดคอยสมุดอะไรต่างๆตรงนี้มันก็จะได้ความรู้ได้องค์ความรู้ไปในตัวด้วยแล้วก็เลยเขียนเป็นลักษณะตัวอักษรประดิษฐ์ให้เข้ากับเด็กรุ่นใหม่อยากให้เขามาสนใจตรงนี้ด้วยแล้วมันก็สามารถสื่อสารออกมาด้วยทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการและรูปแบบการนำไปใช้ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับให้ร่วมแบบแนวร่วมสมัยได้นักศึกษาในวิชาการออกแบบตัวอักษรเนี่ยหรือการเขียนตัวอักษรเนี่ยพื้นฐานเบื้องต้นเลยที่นักศึกษาที่ผ่านวิชานี้จะต้องเขียนให้ได้ก็คือ1นะเรื่องของปากกาหัวตัดนะซึ่งในปากกาหัวตัดเนี่ยเขาต้องเขียน1ตัวริบบิ้นให้ได้นะครับก็ถึงฮอสระวรรณยุกต์อะไรต่างๆให้ได้แล้วก็สามารถเขียนเป็นคำเขียนเป็นประโยคนะเขียนเป็นบทกลอนบทคำประพันธ์ต่างๆได้นะครับพอเขาได้แล้วเนี่ยพื้นฐานภาพจำหรือตัวอักษรแต่ละตัวที่เขาผ่านสัมผัสในการลากการเขียนเนี่ยมันจะจำโดยอัตโนมัติพอได้ตรงนี้ปุ๊บสัปดาห์ต่อไปจะเป็นเรื่องของตัวอารักษ์นะตัวคัดลายมือตัวเขียนในใบประกาศในอะไรต่างๆตัวนี้จะเป็นทางการซึ่งเขาสามารถไปใช้งานเกี่ยวกับทางการได้พอได้แล้วปุ๊บก็ต่อยอดเป็นลักษณะหัวบัวเอียงก็มาจากรูปทรงโครงสร้างของอารักษ์นั่นเองแต่เราให้เขาประยุกต์ให้อ่อนช้อยอ่อนหวานซึ่งไปใช้ในงานหลายๆงานได้นะเมื่อได้แล้วก็ตัวท้ายก็อยากให้เป็นรูปแบบที่4ก็เป็นเรื่องของตัวไทยย่อประยุกต์ซึ่งมีความเป็นไทยอยู่ในตัวนะซึ่งไปสัมพันธ์มีที่มารากของไทยย่อสมัยอยุธยาเขาก็จะได้เรียนรู้ด้วยว่าพอประยุกต์แล้วประยุกต์ได้ทั้งหลายแบบฉะนั้นในแต่ละแบบเนี่ยมันจะมีตัวย่อยสามารถประดิษฐ์ออกไปอีกจากนั้นก็เป็นตัวฟรีแฮนด์นะโดยองศาอาจจะไม่ใช่45 องศา50 องศา55แล้วอาจจะมีขนาดมีอะไรต่างๆฉะนั้นองศาการจับเนี่ยก็จะพลิกแพลงไปละนะมันก็จะได้ฟรีแฮนด์นะฮะดังนั้นตัวฟรีแฮนด์เนี่ยมันจะเป็นอิสระแล้วสามารถเขียนได้เร็วแล้วก็ถ้าใครพัฒนาเป็นตัวลายมือเฉพาะของตัวเองได้ก็มาจากฟรีแฮนด์ตรงนี้แหละฉะนั้นก็เป็นตัวอักษรประดิษฐ์ขึ้นมาฉะนั้นนักศึกษาทุกคนจงได้หัวตัดแล้วจากนั้นก็พัฒนาไปต่อเรื่องของผู้กันแบน
นะขนาดเล็กขนาดใหญ่เพราะว่าไปกิจกรรมให้กับชุมชนกิจกรรมค่ายหรือแม้แต่เขาทำงานของที่ลึกไม่ว่างานแต่งงานป้ายงานอะไรให้เพื่อนให้ต่างเนี่ยเขาสามารถเอาตัวนี้ไปเขียนได้เลยนะไปช่วยงานวัดช่วยอะไรต่างๆนะมันสิ่งใกล้ตัวซึ่งเขาใช้ความสามารถที่เขามีอยู่ฉะนั้นในคอร์สหรือในคลาสของวิชาการออกแบบจะต้องใช้หัวตัดใช้ผู้กันแล้วจากนั้นก็ให้เขาประดิษฐ์นะออกแบบฟอนต์เป็นชุดเองแล้วเอาฟอนต์พวกนี้ครับมาดีไซน์เป็นหัวข้อนะทำในคอมกราฟิกที่เขาทำอยู่แล้วเพราะว่านักศึกษาส่วนมากจะเป็นอย่าง Illustrator เป็น Photoshop เป็นอะไรต่างๆนะแล้วเขาก็เอามาประยุกต์ทำแล้วก็ทำส่งที่ร้านทำสื่อสิ่งพิมพ์ลักษณะนี้ออกมาหรือบางคนพัฒนาอยากฟอนต์แลบเป็นชุดฟอนต์อย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันสำหรับอุปกรณ์นั้นก็มีผลต่อการออกแบบหรืองานที่เราสร้างออกมานะไม่ว่าจะเป็นลักษณะของพื้นผิวที่แสดงออกจากผลลัพธ์จากตัวผลงานแล้วเนี่ยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างมีผลต่อการความรู้สึกนะหรือการรับรู้ของผู้ดูสีเรียบๆก็จะดูว่าไม่หวือหวาไม่อะไรพอใช้หลากสีปุ๊บมันก็จะเป็นสไตล์แฟนตาซีลักษณะนี้ใช่ไหมครับทีนี้อย่างผู้การเขียนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็สามารถใส่ลูกเล่นได้ไม่ว่าสี2สีหรืออยากจะสีเรียบๆเนี่ยมีผลต่อการออกแบบนะส่วนที่ต้องการทำให้เกิด texture หรือพื้นผิวเนี่ยมันก็ต้องอาจจำเป็นต้องไปเปลี่ยนวัสดุอย่างอื่นฉะนั้นวัสดุเครื่องมือเนี่ยไม่ว่าปากกาไม้ไผ่นะที่เขาสามารถ DIY ต่างๆได้เองเนี่ยครับโดยเอามาเหลาหรือปากกาเนี่ยรอบตึกเรามีไม้ต่างๆมากมายลองให้เขาเทสคนละอย่าง2อย่างแล้วมาเปรียบเทียบอันไหนจุ่มหมึกแล้วอยู่ได้นานหรือแม้แต่วัสดุใกล้ตัวนะครับเจอฟองน้ำเจอฝอยขัดหม้อนะครับเจอใยบวบหรือแม้แต่เจอเถาวัลย์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก้านกกต่างๆก็สามารถเอามาเหลามาตัดนะฮะจุ่มหมึกลองทดลองนะฮะเพราะพวกนี้มันเกิดจากบางทีก็เกิดจากการทดลองโดยใช้รากไม้กิ่งไม้เนี่ยทุบแล้วก็จุ่มสีแล้วก็ลองระบายสีปรากฏว่าได้อะไรถึงบอกว่าอะไรที่ระบายสีได้ลากเส้นได้ก็มาเขียนตัวอักษรได้มันก็เลยเกิดมาเป็นลักษณะของเครื่องมือนะฮะเป็นเครื่องมืออุปกรณ์ที่เราสามารถทำได้เองแล้วก็ใช้ได้จริงนะฮะหรือแม้แต่เกยองเนี่ยครับเกยองที่เรามาปาดว่ารูปงานชาโคอะไรต่างๆเนี่ยก็ลองมาปาดเป็นตัวอักษรดูมันก็จะได้รูปลักษณะอีกแบบหนึ่งนะฮะปากกาหัวตัดเนี่ยปลายตัดเนี่ยคนทั่วไปก็จะเขียนธรรมดาขีดแล้วก็จบแต่ในตัวเนี่ยมันสามารถพลิกแพลงได้มันสามารถตัดบากเป็น2เส้นได้นะฮะหรือหลายเส้นก็ได้แล้วเราก็มาเขียนในบางเรื่องบางหัวข้อนะแต่ข้อความยาวๆก็คงไม่เหมาะเริ่มง่ายๆครับอย่างเราถ้าฝึกใหม่ๆเลยส่วนมากก็เราก็จะดูจากแบบใช่ไหมครับอย่างคนฝึกภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ดูจากแบบต้นแบบนะฮะพอเราเหมือนเราฝึกต้นแบบก็เหมือนกับการวาดภาพงานรีโปรดักต์เรียนแบบศิลปินหรือเรียนแบบภาพที่สำเร็จอยู่แล้วเราเรียนรู้เรื่องสีการจัดวางการคอมโพสแล้วเราสามารถทำใกล้เคียงอันนี้คือเหมือนการฝึกตามนะต้นแบบแล้วเราฝึกได้ปั๊บเนี่ยก็อย่างน้อยตัวตรงมาตัวเอ็นจากตัวเอ็นลองเปลี่ยนเป็นฟอนต์อื่นมันจะขยับได้เองโดยอัตโนมัตินะครับแต่มีแบบที่ยืนพื้นอยู่ดังนั้นไอตัวที่เป็นการเชื่อมโยงเนี่ยมันก็เลยไปสู่เรื่องของทำเพจอักษรตัวเขียนเพื่อเผยแพร่อักษรภาษาไทยนะในวัสดุที่หลากหลายแล้วก็เขียนรูปแบบตัวอักษรที่หลากหลายบางอันก็เป็นคำง่ายๆบางอันก็อาจจะมีสอดแทรกเรื่องของหลักการหรือเทคนิคนะข้อสังเกตบางประการแต่ก็ไม่เป็นลักษณะของเชิงวิชาการนะให้เขาเห็นว่าการเขียนแบบนี้หรือการถ่ายทอดเป็นเฉพาะคำหรือการใช้วัสดุเนี่ยมันก็มีอยู่ในตัวก็เลยเป็นลักษณะของเพจอักษรตัวเขียนแล้วก็เอาวัสดุคำถามข้อค้นพบต่างๆที่ผู้สนใจถามมาเนี่ยเอามาเขียนแล้วก็เอามาลงไว้เช่นตัวเลขหรือตัวอักษรบางตัวมันทำไมเหมือนกันแล้วเราจะประดิษฐ์ยังไงก็เลยเขียนตัวอย่างแล้วก็ลงย้อนหลังไว้ให้อย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปของสอนตัวเขียนแล้วก็เอาผลงานของนักศึกษาที่เรียนเอาสื่อแบบฝึกจากการเรียนการสอนเนี่ยครับเราเขียนอยู่แล้วนี่ก็ให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์ตรงนี้ด้วยก็เลยมาลงเป็นสื่อลักษณะของอักษรตัวเขียนไว้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของตัวอักษรนะครับที่มีความเปลี่ยนแปลงมาเนี่ยนะครับก็จากตัวลายมือเด็กแต่ละยุคก็จะเปลี่ยนไปนะตัวมีหัวบ้างตัวแบบไม่มีหัวบ้างอะไรต่างๆก็จะเปลี่ยนหรือตัวลูกเล่นลูกหาบางตัวที่ถูกตัดทอนลดรูปตรงนู้นตรงนี้นะครับก็แค่เราเรือตัวเดียวก็ยังเปลี่ยนแปลงไล่มาแต่ละยุคก็เปลี่ยนแปลงไปฉะนั้นพอเรามาเป็นตัวประดิษฐ์ที่เอาไปใช้งานได้จริงในเชิงพาณิชย์หรือเชิงออกแบบเนี่ยมันก็บางทีก็เอาตัวลายมือของวัยรุ่นของอะไรมาสื่อก็มีฉะนั้นความเปลี่ยนแปลงของตัวอักษรเนี่ยเกิดขึ้นตลอดเวลาแล้วก็เกิดขึ้นจากตัวประดิษฐ์ของเขาเนี่ย
แต่เขาก็ต้องรู้ด้วยว่าที่มาที่ไปความสวยงามแบบเป็นทางการแบบไม่เป็นทางการหรือแบบเราจะออกแบบประดิษฐ์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยเอาไปใช้ถูกกาลเทศะกับงานเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนที่เขียนหรือคนสนใจหรือคนนำไปใช้เนี่ยหรือโดยเฉพาะนักออกแบบหรือผู้เรียนทางศิลปะก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกนะครับสวัสดีครับชื่อมดครับรพีลิกุลสุรการครับตอนสมัยแบบเรียนมัธยมที่โรงเรียนดาราสมุทรศรีราชาเขามีวิชาสอนเป็นจริงเป็นจังมากที่แบบนักเรียนจะต้องเอาปากกาคอแร้งมาคัดตัวหนังสือมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะกับการที่เรามารู้จักกับตัวหนังสือที่เราเขียนอยู่แบบในชีวิตประจำวันตลอดแต่ว่าเราเห็นความสวยงามในแบบที่แปลกออกไปเพราะว่าเราใช้อุปกรณ์แบบใหม่ตอนนั้นน่ะคือเขาสอนให้เขียนแค่คัดทีละตัวแต่ว่าไม่ได้เอามาประกอบกันแต่พอเราประกอบเสร็จปุ๊บมันไม่สวยก็เลยรู้สึกว่านอกเหนือจากการที่รู้ตัวหนังสือมันต้องมีอะไรอีกแน่นอนเลยแต่ว่าวิชาเรียนมันจบแค่นั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ค้างอยู่ในใจเมื่อ6ปีที่แล้วคือเพื่อนสนิทเริ่มแต่งงานสิ่งที่เราทำคือช่วยกันหาแบบการ์ดให้เพื่อนแล้วก็ browse ไปตามแบบ Pinterest Instagram แล้วก็เจอว่าเนี่ยผมเจอแบบมีคนหนึ่งที่เขาเอาปากกาหน้าตาแบบเนี้ยเหมือนแล้วมันก็จะมีหัวปากกาเสียบอยู่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่าปากกาอะไรทำไมมันถึงแบบยื่นออกมาข้างๆแล้วเราก็คิดว่าแบบเนี่ยเพราะอุปกรณ์ทำให้เขาเขียนสวยแน่นอนเราก็เลยแบบว่าพิมพ์ถามไปเลยว่าสิ่งนี้ชื่ออะไรเรียกว่าอะไรซื้อที่ไหนใช่ไหมครับเพราะว่าเราแบบในบ้านเราไม่เคยเห็นพอเขาตอบกลับมาเงี้ยผมก็เลยแบบสั่งออนไลน์มาแล้วแบบรอไปประมาณเกือบเดือนได้เพราะมันต้องแบบชิปมาจากอเมริกาแล้วพอวันที่ปากกามาถึงปุ๊บเราก็ตื่นเต้นมากเอาใส่หัวจุ่มหมึกแล้วก็ลองเขียนซึ่งแบบก็คือเขียนในสิ่งที่เราเคยเรียนมาแล้วนี่แหละแล้ววันนั้นก็คือตอบตัวเองได้เลยว่ามันไม่ใช่เพราะอุปกรณ์ทีเนี้ยแบบว่าลงแบบเต็มตัวเลยคือรู้สึกว่าแบบเมื่อเราอยากทำสิ่งนี้แบบได้จริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าวันนั้นมันเห็นว่าเฮ้ยมันมีอุปกรณ์แค่แบบนิดเดียวเองเนาะเราปากกากระดาษ3อย่างพอเวลาเริ่มทำครับจะรู้สึกว่าตัวหนังสือมันเป็นสิ่งที่เราแบบคุ้นเคยมาตลอดชีวิตเลยเราเขียนหนังสือมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาจริงๆมันมีรายละเอียดเรากำลังเล่นกับแบบองค์ประกอบที่เล็กที่สุดอันหนึ่งขององค์ประกอบศิลปะคือเส้นแบบฝึกหัดที่เขาให้มาเวลาจะฝึกเขียนนะครับมันเริ่มที่แบบเส้นแค่8เส้นเองในการเอามาประกอบเป็นตัวหนังสือเสร็จแล้วเราก็เลยรู้ว่า8เส้นนี้คือแบบ foundation คือพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราทำได้นิ่งเส้นแต่ละเส้นมันปรากฏขึ้นครั้งใดมันก็จะหน้าตาเหมือนกันไปหมดเลยอะไรเงี้ยมันก็สร้างความเป็นแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยให้งานของเราแต่ในขณะเดียวกันพอเรามีพื้นฐานที่ดีเราพลิกแพลงไปทำอย่างอื่นรูปร่างของตัวหนังสือรูปฟอร์มของมันก็จะเปลี่ยนไปตามแบบพื้นฐานที่เรากำหนดใหม่พอหลังจากวันนั้นที่ได้ปากกามาเรารู้สึกว่าเราอยากทำให้ได้แบบจริงจังแล้วเรามีแพชชั่นที่แบบค่อนข้างรุนแรงมากเพราะว่าก็คือเข้า Instagram ดูแบบทุกวันแล้วก็กลับมาบ้านจากทำงานเสร็จก็คือเขียนทุกวันเป็นเวลา6เดือนต่อเนื่องซึ่งทุกวัน6เดือนเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเริ่มคุมอุปกรณ์ได้ปากกากลายเป็นแบบชิ้นเดียวกับมือเราได้เส้นอยากที่เราอยากได้เรารู้ว่าต้องกดแค่ไหนมันถึงจะแบบเปิดออกได้เส้นหนาหรือว่าเราต้องแบบยกมือขนาดไหนถึงจะแบบให้มันบางจนกลายเป็นเส้นผมในสมัยหนึ่งครับมันเคยเป็นวิชาชีพที่สำคัญมากเพราะว่าก่อนที่จะมีพิมพ์ดีดก่อนที่มีคอมพิวเตอร์คือเขาต้องการคนเขียนแบบเอกสารทางการค้าก็ดีกฎหมายก็ดีหรือว่าเอกสารสำคัญใดๆก็ตามซึ่งเขาต้องการให้มันเหมือนกับว่ามีฟอร์แมตที่เหมือนกันเหมือนกับว่าทุกวันนี้เราคือเลือกฟอนต์ในคอมพิวเตอร์สมัยก่อนก็คือเราเลือกสคริปต์เนี้ยแล้วคนที่เป็นแบบเพนแมนเป็นนักเขียนก็คือเขียนออกมาเหมือนกันเป็นเรื่องเดียวกันแต่มันจะมีความแตกต่างในรายละเอียดเพราะว่ามันคือคนทำแต่ว่าโดยภาพรวมออกมามันคือจะเหมือนกันซึ่งเรารู้สึกว่าเพราะมันเป็นองค์ความรู้ที่แบบรุ่งเรืองฟูเฟื่องมากในยุคหนึ่งมันถูกส่งต่อมาแล้วเรายังสามารถแบบหาความรู้นั้นได้ในปัจจุบันเหมือนกับว่า
เวลาเรารินน้ำน้ำมันก็เพิ่มขึ้นสูงตามขอบแก้วใช่ไหมซึ่งจริงๆแบบสแตนดาร์ดมันอาจจะคือขอบแก้วแต่เรายังไปไม่ถึงตรงนั้นน่ะเราก็ได้เท่าที่แบบเราทำได้เท่านั้นเองครับแต่ว่ามันถามว่าเราจะทำยังไงคือเราก็แบบเราต้องมีสารณะ ก็คือมีแบบอย่างผมก็คือยึดตำราครูหรือยึดตำราเพนแมนในอดีตแน่นอนทุกคนเขียนตัวหนังสือเป็นพอเวลาเราเปลี่ยนอุปกรณ์เสร็จปุ๊บเราจะได้สิ่งใหม่ซึ่งแบบทำให้เราตื่นเต้นกับลายมือของตัวเองได้เพราะว่าอุปกรณ์มันเปลี่ยนไปใช่ไหมครับแล้วเราก็คิดว่าสิ่งนี้น่าจะสร้างความตื่นเต้นให้คนอื่นได้อย่างเวลาที่ผมเล่าคือบางทีแบบเปรียบเทียบกับเรื่องเพลงก็คือว่าอย่างเวลาเราไปร้องเพลงคาราโอเกะกับเพื่อนอย่างเงี้ยเราก็คือแบบร้องได้ตรงคีย์ได้ตรงโน้ตได้แบบถูกทำนองใช่ไหมเราก็เอนเตอร์เทนคนอื่นได้คนอื่นก็จะชมว่าแบบเฮ้ยร้องเพลงดีร้องเพลงเก่งแต่ว่าจริงๆถ้าเราสมมติเราเปรียบเทียบกับแบบคนที่เรียนดนตรีคนที่เป็นแบบนักร้องอาชีพอะไรเงี้ยซึ่งเขาจะมีองค์ความรู้อะสิ่งที่เราไม่มีมันคือองค์ความรู้แล้วก็เขาจะสามารถบอกได้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เรียกว่าแบบเทคนิคอะไรคืออะไรหรือว่าเขาจะพัฒนาตัวเองได้อย่างไรหรือแม้กระทั่งว่าเขาสามารถให้คำแนะนำกับเราได้ว่าถ้าเราแบบอยากร้องเพลงดีขึ้นทำยังไงเพราะฉะนั้นแบบคนที่มีองค์ความรู้มันคือคนที่สามารถแบบนำพาตัวเองไปแบบสู่การพัฒนาที่ดีขึ้นในขณะเดียวกันคือส่งต่อให้คนอื่นแล้วแบบไปได้ดีขึ้นด้วยคือปากกาแบบว่าหัวแหลม pointed pen กับอีกทีนึงคือแบบหัวตัดเนาะเหมือนกับว่าเนี่ยแบ่งเป็น2โลกง่ายๆนี้ก่อนถ้าผมจะแนะนำใครผมจะบอกว่าแบบลองดูตัวหนังสือที่เราดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราใจเต้นกับมันอะเราอยากทำได้อะไรเงี้ยเท่ากับว่าเราเริ่มมี passion ที่อยากทำได้ก่อนอย่างครั้งแรกเนี่ยเราดูอะเราตื่นเต้นกับ English Round Hand มาก Copper Plate English Round Hand เราอยากทำอันนี้ได้ก่อนเราก็เลยเริ่มที่จะแบบฝึกอันนี้ก่อนเป็นอันแรกแล้วเราก็แบบยึดไว้เลยอะว่าเราจะทำอันเนี้ยก่อนอย่าเพิ่งทะเลถลายไปทำอันอื่นเวลาฝึกอะพยายามฝึกด้วยแท่งเดียวเพื่อให้เราแบบทำความคุ้นเคยจนมันกลายเป็นอีกหนึ่งอวัยวะที่เราสามารถแบบควบคุมมันได้จริงๆอะเรารู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่เรามีให้ใช้ตอนนี้เราควรจะใช้มันออกมาแบบนำสิ่งที่ดีที่สุดออกมาจากอุปกรณ์นี้ได้ยังไงอะไรแบบนี้มากกว่ามันไม่ใช่แค่ความสามารถในการเขียนหนังสือแต่มันคือทักษะอย่างหนึ่งอะไรก็ตามที่เรามองว่ามันเป็นทักษะเราต้องไปให้ลึกมากกว่าปกติอะมดว่านะแบบอย่างโอเคละมันเป็นแค่ตัวหนังสือ26ตัวที่ใครๆก็เขียนได้แต่ว่าเขียนให้สวยเขียนให้ถูกต้องตามหลักในแบบแผนที่เคยมีมามันก็คือเป็นอีกเรื่องหนึ่งพอมีโอกาสได้แบบเริ่มทำงานกับแบรนด์เนี่ยมันเหมือนกับว่าเรากลายเป็นคนหนึ่งของแบรนด์ไปโดยปริยายหมายความว่าสิ่งที่เราเขียนออกไปเนี่ยมันคือการ represent งานถูกไหมครับลักษณะงานที่จะได้ทำกับแบรนด์ก็คือเหมือนกับว่า1เขาส่งการ์ดของเขามาให้เราเขียนที่บ้านเราก็ส่งกลับไปอันเนี้ยตัวหนังสือของเราก็คือจะ represent character ของเขาอันนั้นเรื่องหนึ่งกับ2คือเราต้องเข้าไปอยู่ในอีเวนต์ซึ่งอาจจะเป็นการแบบเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของสินค้าของเขาอะไรเงี้ยสมมติเป็นน้ำหอมแล้วเขาก็ให้เราเป็นคนแบบสลักชื่อของลูกค้าหรือถ้อยคำที่ลูกค้าอยากได้ลงไปเนี่ยมันก็คือแบบว่าตัวเราซึ่งนั่งอยู่ในฐานะที่นั้นน่ะก็คือ represent brand ตัวหนังสือที่เราเลือกก็ represent brand เราต้องทำกันบ้านเยอะหน่อยกับแต่ละแบรนด์ว่าเรารู้สึกกับเขายังไงหนึ่งหรือว่าคาแรคเตอร์ของเขาคืออะไรหนึ่งแล้วก็ความชัดเจนของแต่ละแบรนด์เป็นยังไงอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราไม่รู้เราก็ต้องศึกษาให้รู้กระบวนการสื่อสารน่ะมันก็เป็นเรื่องสำคัญทำยังไงที่เราจะสื่อสารโดยแบบประนีประนอมเนาะให้เขาเห็นภาพในทางเดียวกันกับเราแล้วก็อย่างบางทีมันจะแบบถ้าเราทำได้ดีอ่ะเราจะไม่ต้องมาเจอสิ่งที่แบบเป็นพลังงานลบให้ตัวเองอย่างเช่นบางทีแบบจะเคยเจอคำพูดที่รู้สึกแบบเจ็บปวดมากคือว่าแบบมันไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยครับมันเหมือนแบบก็แค่เขียนตัวหนังสือเองอะไรเงี้ยบางทีเราต้องบอกให้เคลียร์เหมือนกันว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราต้องรู้ความสามารถของตัวเองด้วยแล้วก็สามารถแบบตอบเขาได้ว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็รักษาสัญญาอันเนี้ยให้มันแบบตรงตามที่เราคุยกันไว้จริงๆนะครับหรือว่าเรื่องของการวางแผนในการที่จะแบบทำให้ภาพรวมของงานหรือว่าเวลาในอีเวนต์มันแบบไม่ยาวนานเกินไปทุกครั้งที่ว่าจะรับเนี่ยถามเขาเลยว่า
อันเนี้ยใช้เมื่อไหร่ใช่ไหมครับแล้วก็บอกเขาเหมือนกันว่าเราจะทำเสร็จเมื่อไหร่เราใช้เวลาประมาณกี่นาทีต่อชิ้นหรือว่าวันหนึ่งเราทำได้ประมาณเท่าไหร่สมมติว่าเขียนการ์ดอย่างเงี้ยมี50ใบเขาก็ส่วนใหญ่ถามอยู่แล้วว่าแบบภายใน2คืนมดทำทันไหมก็เราต้องประเมินตัวเองอย่าตอบส่งเดทว่าแบบได้แล้วงานไม่ดีอะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องที่เราต้องเคารพในวิชาชีพของเรานะเราแบบอย่าปล่อยผ่านเด็ดขาดอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้ก็คือบอกไม่ได้หรือว่าเสนอทางเลือกอื่นให้ว่าเราทำอะไรได้บ้างเพราะฉะนั้นหมายความว่าบางทีเราทำคนเดียวไม่ได้ละเราต้องมีลูกทีมเพื่อให้เราสามารถเขียนได้อย่างเดียวอย่างเงี้ยบางคนอาจจะแบบไม่ได้คิดถึงตรงนี้เนาะก็แบบไม่ได้บริหารจัดการพอมันเป็นเรื่องที่แบบต้องเกี่ยวข้องกับคนอื่นนะสกิลการบริหารจัดการก็เป็นเรื่องสำคัญจุดสำคัญสุดเลยคือการมองเห็นซึ่งไม่ได้หมายความถึงแบบการมองเห็นด้วยตาอย่างเดียวแต่ว่ามันคือการใช้แบบวิจารณญาณคิดว่าน่าจะเป็นคำนี้น่าจะถูกต้องก็คือว่าเราสามารถตัดสินตัวเองได้ว่างานชิ้นนี้มันดีหรือไม่ดียังไงแล้วเราจะพัฒนาตัวเองต่อได้ยังไงพอเหมือนกับว่าเราทำไปเรื่อยๆบางทีเราค่อนข้างคุ้นชินไงเราก็ไม่ค่อยถอยกลับมาหาตั้งต้นที่แบบเหมือนยานแม่ของเราก็คือบรรดาครูเราเนี่ยแล้วเราก็เหมือนกับว่ามันจะดรอปลงเพราะฉะนั้นต้องทำอยู่เสมอเลยในการกลับมาแบบฝึกเส้นพื้นฐานบางทีไม่ได้เขียนตัวหนังสือเลยลากเส้นเป็นแบบชั่วโมง2ชั่วโมงบางทีก็เคยเพื่อแบบมาลื้อฟื้นbrush up ความตรวจสอบในการตรวจสอบของตัวเองซึ่งเป็นสิ่งที่ควรทำคือแต่ละคนทำยังไงงานมันไม่มีทางเหมือนกันแบบ 100% คือมันมีความเป็นมนุษย์มากๆครับที่แบบแทรกอยู่ในงานเนี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราแบบควรโฟกัสจริงๆคือการแบบพัฒนาสกิลของตัวเองมากกว่าหรือว่าทำยังไงให้เราสามารถแบบลื่นไหลไปได้ในหลายๆบริบทมากกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วการเป็นเพนแมนหรือการเป็นคาลิกราฟเฟอร์ก็คือน่าจะเหมือนกับเวลาที่คนอื่นมองอาชีพอื่นๆเพนแมนก็เหมือนกันบางคนน่ะเขาถนัดแค่ไม่กี่สคริปต์หรอกแต่ว่าก็คือเชี่ยวชาญและเอ็กซ์เพิร์ทไปเลยสามารถแบบในตระกูลเหล่านั้นคือแตกไปได้หมดอะไรเงี้ยแต่มันหาได้น้อยมากนะที่แบบทุกคนจะแบบทำได้หมดอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะแค่เลือกสิ่งที่เราทำอยู่เลือกสคริปต์ที่เราแบบชอบจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไปให้สุดมันก็คือการแบบพัฒนาตัวเองแบบแล้วก็อย่าหยุดเท่านั้นเองครับ